พี่ๆทีมงานเจ้าถิ่นมารอพวกเราตั้งแต่เช้าตามที่ได้รับปากกันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าจะช่วยนำทางพวกเราออกจาก KL ให้เพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาทางกันเองจากทางเลี้ยวทางแยกที่มีอยู่เยอะแยะมากมายแล้วยังต้องคอยระวังรถราที่วิ่งอยู่บนท้องถนนอีกแทนที่จะเร็วเดี๋ยวจะยิ่งช้าไปกันใหญ่ให้พวกเขาพาไปส่งจนถึงปั๊มน้ำมันแถวชานเมืองเลยจะดีกว่าเพื่อจะได้กินข้าวกินปลากันก่อนด้วยแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็น่าจะไปกันเองได้สบายแล้วเพราะวิ่งอยู่แต่บนทางไฮเวย์ซึ่งทางเราก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับข้อเสนอและในน้ำใจที่ได้รับมาพี่ๆเขาออกนำหน้าไปอย่างไม่เร่งรีบโดยที่มีขี่แทรกอยู่ระหว่างพวกเราในช่วงกลางๆขบวนแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนห้อยท้ายเอาไว้ให้ได้อุ่นใจขี่เรียงตามกันไปเป็นแถวอย่างที่เราก็เริ่มจะชินกันขึ้นบ้างแล้วตั้งแต่มากับรถราของที่นี่ที่ถือว่าขับขี่กันมีระเบียบและไม่ใจร้อนกันสักเท่าไหร่ทำให้การขี่ตามๆกันไปไม่ยุ่งยากแต่ว่าก่อนที่จะออกจากกัวลาลัมเปอร์พี่ๆเขาเสนออยากให้ไปแวะเที่ยวที่พระราชวังแห่งมาเลเซียกันก่อนเพราะก็ถือว่ามีความสำคัญและกลายเป็นจุดเช็คอินที่เหล่านักท่องเที่ยวมากมายต่างให้ความสนใจกันไปแล้วเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ถ้าใครมากัวลาลัมเปอร์แล้วก็ไม่อยากให้พลาดกับพระราชวังอิสตานาเนการาที่ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งประเทศมาเลเซียยังคงใช้ประทับอยู่จริงๆในปัจจุบันจึงไม่สามารถเปิดภายในให้เข้าเยี่ยมชมกันได้สงวนไว้ให้เพียงเฉพาะกับกษัตริย์และพระราชวงศ์เท่านั้นส่วนคนทั่วไปอนุญาตให้ได้แค่เฉพาะด้านหน้าของพระราชวังซึ่งก็ได้มีการจัดตกแต่งทัศนียภาพเอาไว้ให้อย่างสวยงามแต่ถ้าจะเท้าความกันจริงๆแล้วที่นี่ไม่ได้ถูกสร้างให้เป็นพระราชวังมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรอกนะจริงๆเป็นแค่บ้านของมหาเศรษฐีชาวจีนที่ปลูกสร้างขึ้นในปี 1928 แต่ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ระหว่างปี 1942 ถึงปี 1945 ที่ญี่ปุ่นบุกมาเลเซียก็ได้เข้ายึดเอาสถานที่แห่งนี้ใช้เป็นที่ทำการของทหารญี่ปุ่นในตอนนั้นแล้วพอหลังจากได้มีการถอนกำลังทหารญี่ปุ่นออกไปแล้วรัฐบาลเซอร์ลางโงก็ได้เข้ามาบริหารและก็ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์กันใหม่ให้กลายมาเป็นพระราชวังของกษัตริย์มาจนถึงปัจจุบันเราจอดถ่ายรูปกันได้แค่เฉพาะบริเวณหน้าประตูเท่านั้นแต่ก็ยังพอมองเห็นตัวพระราชวังได้อย่างชัดเจนถือเป็นอีกหนึ่งที่ประทับใจในทริปมาเลเซียครั้งนี้ก็ว่าได้แต่นี่เราก็สายกันมากพอสมควรแล้วคงจะต้องจากลากัวลาลัมเปอร์กันจริงๆสักทีหากมีโอกาสคงจะได้กลับมาเยี่ยมเยือนกันอีกสักหนเป็นแน่ขี่กันออกมาได้ไม่นานก็ถึงปั๊มน้ำมันตามที่พี่ๆเจ้าถิ่นเขาบอกเอาไว้ก่อนอื่นก็คงต้องหาอะไรใส่ท้องกันไว้ก่อนเป็นมื้อเช้าเพราะวันนี้พวกเราคงจะขี่ยาวๆกันไปจุดหมายก็คืออิปโปพอเติมน้ำมันกันเสร็จสับก็ถึงเวลาอำลากับพี่ๆทีมงานเจ้าถิ่นที่อุตส่าห์มีน้ำใจให้และต้องขออภัยที่เรียกแต่พี่ๆทีมงานเจ้าถิ่นเพราะจำชื่อพี่ๆเขาไม่ได้ต้องขอโทษจากใจหากจะดูว่าไม่สุภาพนะครับ
เรามาแวะปั๊มจัดมื้อกลางวันกันอีกทีกับวันนี้ที่อากาศก็เหมือนจะเป็นใจเพราะไม่ค่อยจะมีแดดสักเท่าไหร่ขี่กันได้แบบไม่ทรมานแต่ก็ต้องพักกันบ้างจะดีกว่าเพราะว่าเรามาขี่หาความสนุกไม่ได้มาขี่หาความลำบากจะมีเร็วบ้างช้าบ้างก็ไม่เป็นไรเอาที่สบายๆถือว่าได้ออกทริปเป็นการพักผ่อนก่อนที่จะต้องกลับไปสู่โลกความจริงกับสิ่งที่ต้องทำเพื่อใช้ยังชีพที่ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยสนุกแล้วดูจะลำบากมากกว่าเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังได้ทำมาแล้วใช้หาความสุขดีกว่าจะต้องทำมาแล้วหมดไปกับการหาหมอแต่ถ้าคว่ำมานี่หมดทั้งความสุขแถมยังต้องหาหมออีกแน่เพราะฉะนั้นระวังกันเอาไว้หน่อย Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep going back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. และก่อนที่เราจะเข้าตัวเมืองอิปโป้ก็คงจะน่าเสียดายถ้าไม่ได้มาแวะปราสาทเคลลี่ปราสาทผีสิงแห่งอิปโป้คฤหาสน์ที่สร้างไม่เสร็จของมิสเตอร์วิลเลียมเคลลี่สมิธชาวสกอตในคริสตศตวรรษที่ 20ว่ากันว่าเขาตั้งใจจะใช้เป็นที่พักพิงสุดท้ายด้วยความที่ต้องจากบ้านมาไกลจึงอยากทำให้บ้านหลังนี้มีกลิ่นอายของแบบบ้านในสกอตแลนด์บ้านเกิดแต่ก็ไม่ทันจะได้ใช้เพราะมาด่วนตายไปซะก่อนที่จะสร้างเสร็จจนเป็นที่มาของเรื่องราวต่างๆมากมายจากหลายๆคนที่เคยมาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้บ้างก็ว่าเห็นวิญญาณของคนเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านหรือเห็นคนยืนจ้องตามช่องหน้าต่างกันบ้างรวมทั้งบางคนก็ว่ามาเป็นเสียงก็มีถึงกับเคยมีการจัดไนท์ทัวร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาลองพิสูจน์ความหลอนด้วยตัวเองกันมาแล้วไม่รู้ว่าด้วยความเฮี้ยนของอีตาวิลเลียมหรือเปล่าที่ทำเอาน็อตยึดเกียร์ของบาสทวินถอนจนเกือบจะลอกเกียร์พังซะแล้วก็ยังดีนะที่เห็นกันก่อนแต่ก็ต้องยกขึ้นรถเพราะเกลียวน็อตมันรูดใช้งานไม่ได้เลยว่าเอาไปดูกันอีกทีที่อิปโป้ดีกว่าถ้าอยู่ตรงนี้กันนานๆกลัวอีตาวิลเลียมจะพานเก็บเอาไทรอัมไว้ขี่เล่นซะเองต้องขอขอบคุณเสียโอที่ช่วยบันทึกภาพเป็นที่ระลึกให้กับทุกคนก็หวังว่าจะมีแค่ภาพของพวกเรานะครับเอาแค่กับป้ายก็พอเจ้าของไม่ต้องติดมาด้วย
Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I got the horses in the back, Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep going back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I got the horses in the back, Take my horse to the old town road. I got the horses in the back.จากถนนโล่งๆรถน้อยๆขี่กันมาแบบสบายๆกลายเป็นเริ่มจะมีติดกันบ้างแล้ว ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย ค่อยๆไปกันแบบใจเย็นๆห่างกันพอยังได้เห็นหลังกันไวๆเลี้ยงต่อตามกันไปเรื่อยๆพอได้เจอกับไฟแดงติดๆกันแบบนี้ เรารู้ได้ทันทีว่าเข้าเมืองอีโป้กันมาแล้วแน่ๆเพราะทุกๆเมืองในมาเลเซียที่เราผ่านมาจะเป็นเหมือนกันคือมีแยกไฟแดงอยู่ทียิบนั่นเอง เราเลยถือเป็นจุดสังเกตใหญ่ๆว่าได้เข้ามาในตัวเมืองกันแล้ว เมืองอิปโป้ถือเป็นเมืองใหญ่อันดับ 3 ของมาเลเซียแรกเริ่มเดิมทีที่นี่มีการทำเหมืองดีบุกกันอย่างแพร่หลายจนได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งซื้อขายขนาดใหญ่ทำให้มีพ่อค้าชาวต่างชาติต่างหลั่งไหลกันเข้ามาติดต่อค้าขายโดยเฉพาะชนชาติตะวันตก
นั่นจึงทำให้เมืองแห่งนี้ได้รับอิทธิพลของศิลปะในยุคโคโลเนียลมามากอยู่พอสมควร ดูได้จากบ้านเรือนร้านค้าและอาคารต่างๆในเขตเมืองเก่าที่จะมีการผสมผสานสไตล์โคโลเนียลกับศิลปะสไตล์จีนดั้งเดิมเอาไว้อย่างกลมกลืนซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการวาดภาพฝาผนังเก๋ๆติดเอาไว้อยู่จนทั่วเมืองกลายเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวทั่วโลกกันไปแล้วแต่ก็น่าเสียดายที่เรามาพักค้างอาศัยกันวันนี้อยู่แค่คืนเดียวเลยไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวสำรวจมนต์เสน่ห์เมืองแห่งวัฒนธรรมแห่งนี้แถมเรายังมีภารกิจตามหาอะไหล่น็อตเกียร์รถของบาสทวินจากพี่ๆกลุ่มเล่นรถโบราณของที่นี่ว่าพอจะมีแบ่งปันกันได้ไหมหรืออนาคตจะเป็นยังไงลุ้นกันไปกับพวกเราชาวสนิมทางหลวงป่วนมาเลเซียวันที่ 7